บสนุนโดยกรมปศุสัตว์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่พอเพียงสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับน้องยั่งยืนโอ้โหอาหารเต็มโต๊ะเลยนะครับก็น้องยั่งยืนหิวนี่คะพี่พอเพียงดูสิคะเนื้อทั้งนั้นเลยอดใจไม่ไหวแล้วค่ะแล้วน้องยั่งยืนเคยสงสัยไหมครับว่าที่มาของอาหารแสนอร่อยเหล่านี้มาจากไหนก็มาจากตลาดทั่วๆไปในห้างก็มีนะคะแล้วน้องยั่งยืนมั่นใจได้อย่างไรครับว่าเนื้อสัตว์ที่ซื้อมานั้นสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ค่ะแต่พี่พอเพียงมีเคล็ดลับนะครับทุกครั้งที่เลือกซื้อเนื้อสัตว์พี่พอเพียงจะมองตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคครับปศุสัตว์โอเคหรอคะใช่แล้วค่ะปศุสัตว์โอเคเป็นตราสัญลักษณ์สำหรับสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ที่ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ว่าจำหน่ายเนื้อสัตว์ที่มีสุขลักษณะที่ดีมีกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานในทุกขั้นตอนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคในการเลือกซื้อเนื้อสัตว์ที่ปลอดภัยค่ะในเรื่องของเนื้อสัตว์นะครับที่ผลิตมาเนี่ยในประเทศเราเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเพราะว่านอกจากปลอดภัยจากเรื่องของโรคแล้วนะครับก็ต้องปลอดภัยจากสารตกค้างด้วยก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่ากรมปศุสัตว์จะต้องดำเนินการในเรื่องของมาตรการโครงการต่างๆเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยซื้อนะครับเนื้อสัตว์ที่ปลอดภัยนะครับอย่างโครงการปศุสัตว์โอเคที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นการยกระดับมาจากโครงการเขียงสะอาดที่เราเคยทำมาเมื่อ 4-5 ปีก่อนซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของกฎเกณฑ์อยู่ว่าต้องมาจากฟาร์มมาตรฐานต้องมาจากโรงฆ่าสัตว์ที่ได้รับอนุญาตหรือว่าถูกสุขลักษณะต้องมีสถานที่จำหน่ายที่สะอาดเนื้อสัตว์ที่ได้รับการรับรองตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคจะต้องมีคุณภาพตั้งแต่ต้นทางกระบวนการผลิตค่ะเริ่มจากสัตว์ที่มาจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานผ่านการฆ่าและชำแหละจากโรงฆ่าสัตว์ที่ถูกกฎหมายและมีสุขลักษณะที่ดีวางจำหน่ายในสถานที่จำหน่ายที่สะอาดถูกสุขลักษณะตามมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์และสามารถตรวจสอบย้อนกลับถึงแหล่งที่มาได้ค่ะน้องยั่งยืนอยากเห็นต้นทางที่ดีอย่างฟาร์มมาตรฐานแล้วสิคะงั้นเราไปกันที่ฟาร์มหนองไร่จังหวัดระยองกันดีไหมครับที่นั่นเป็นฟาร์มมาตรฐานที่ผ่านการรับรองจากกรมปศุสัตว์มาหลายปีแล้วนะครับดีเลยค่ะไปกันเลยฟาร์มหนองไร่แห่งอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเป็นฟาร์มเลี้ยงสุกรที่ได้มาตรฐานมีระบบป้องกันโรคที่ดีมีระบบการจัดการในการผลิตเนื้อสุกรที่ปลอดจากสารตกค้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นสารเร่งเนื้อแดงยาปฏิชีวนะตกค้างจึงผ่านการรับรองฟาร์มมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์ค่ะสิ่งที่เราต้องการให้ผู้บริโภคได้รับมากที่สุดก็คือเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคเพราะว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสที่จะรับรู้ว่าไปซื้อเนื้อสุกรจากที่ไหนนะครับที่จะปลอดภัยต่อสุขภาพร่างกายของตัวเองฟาร์มมาตรฐานนี่จริงๆจะว่ายุ่งยากก็ยุ่งยากแล้วก็ต้องมีการลงทุนแต่ในความยุ่งยากและการลงทุนนั้นท้ายมันจะมีผลดีต่อเราเองเพราะว่าถ้าเราทำฟาร์มมาตรฐานนี่หมายความว่าเราวางระบบฟาร์มเพื่อป้องกันโรคต่างๆที่จะเข้าสู่ในฟาร์มเราเมื่อระบบพวกนี้มาช่วยเนี่ยก็จะทำให้ฟาร์มของเราเนี่ยโอกาสที่เชื้อโรคจะเข้าสู่ฟาร์มเราเนี่ยมันน้อยลงเมื่อเข้าสู่ฟาร์มน้อยลงก็จะทำให้สุกรของเราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงกว่าฟาร์มทั่วๆไปที่เขาเลี้ยงกันแบบไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องระบบในการจัดเลี้ยง การจัดการระบบฟาร์มที่ได้มาตรฐานทำเลที่ตั้งฟาร์มและการออกแบบโรงเรือนต้องเหมาะกับจำนวนสัตว์มีระบบการทำลายเชื้อโรคก่อนเข้าฟาร์มทุกครั้งมีอุปกรณ์เครื่องมือและการกำจัดของเสียตามหลักสุขาภิบาลมีคู่มือการจัดการฟาร์มด้วยระบบบันทึกข้อมูลมีโปรแกรมการให้วัคซีนป้องกันโรครวมถึงมีสัตวแพทย์ควบคุมดูแลสัตว์และมีสัตวบาลผู้เลี้ยงสัตว์ค่ะที่ฟาร์มหนองไร่มีการจัดการระบบการเลี้ยงที่ดีมากๆเลยนะคะน้องยั่งยืนกดไลค์ให้เลยค่ะนอกจากจะมาจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานแล้วกลางทางอย่างโรงฆ่าสัตว์ก็สำคัญนะครับต้องได้รับการจดทะเบียนตามมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์ด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยเราควรจะต้องที่มีการยกระดับนะครับการบริโภคอาหารปลอดภัยโดยเฉพาะทางด้านเนื้อสัตว์เนี่ย
ให้สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าเราก็จะเข้าสู่ AAC แล้วก็นักท่องเที่ยวก็เข้ามาจำนวนมาก คนไทยเองก็ควรจะได้บริโภคเนื้อสัตว์ที่สะอาดปลอดภัยรวมถึงเราเป็นประเทศส่งออกด้วย เมื่อเราส่งออกอย่างไรเราก็อยากให้คนในประเทศเนี่ยจะต้องบริโภคเช่นเดียวกัน เราก็จะต้องมีการพัฒนานะครับในเรื่องกระบวนการผลิตตั้งแต่ระดับฟาร์มจนไปถึงเป็นสินค้าปศุสัตว์นะครับเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยให้มีมาตรฐานและก็ได้ระดับสากลครับ ในกระบวนการผลิตเนื้อสัตว์กรมปศุสัตว์ได้พัฒนาโรงฆ่าสัตว์ให้ได้มาตรฐาน โดยสัตว์ที่นำมาชำแหละต้องมีที่มาของสัตว์มีชีวิต มาจากฟาร์มที่กรมปศุสัตว์รับรอง เมื่อนำสัตว์มาถึงมีการรับสัตว์เข้าคอกพักสัตว์และมีพนักงานตรวจโรคสัตว์ดำเนินการตรวจสุขภาพ บริเวณที่ดำเนินการฆ่าสัตว์ก็ต้องดำเนินการให้ถูกตามสุขลักษณะ มีพื้นที่เหมาะสม แยกพื้นที่โรงฆ่าสัตว์ ระหว่างส่วนสกปรกและส่วนสะอาด โดยในทุกขั้นตอนการชำแหละจะไม่ให้สัตว์ถูกพื้นเพื่อความสะอาดและปราศจากเชื้อโรคค่ะ โอ้โห กว่าจะมาถึงผู้บริโภคมีขั้นตอนเยอะมากเลยนะคะ พี่พอเพียง ยังไม่หมดนะครับน้องยั่งยืน ในส่วนของสถานที่จำหน่ายก็ต้องดำเนินการไปตามกฎเกณฑ์ของกรมปศุสัตว์นะครับ ยังไงหรอคะ สถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ที่ผ่านการรับรองตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคต้องมีชั้นวางจำหน่ายที่สะอาด มีการล้างทำความสะอาด บริเวณสถานที่จำหน่าย และดูแลรักษาความสะอาด อุปกรณ์เครื่องมืออย่างสม่ำเสมอ ในส่วนของเนื้อสัตว์ที่วางจำหน่ายต้องมีการจัดวางเป็นระเบียบ แยกส่วนเนื้อสัตว์ออกจากเครื่องในสัตว์ มีอุปกรณ์สำหรับผู้ซื้อ เพื่อใช้ในการเลือกซื้อเนื้อสัตว์ เพื่อป้องกันสิ่งปนเปื้อนต่างๆ ไปสู่เนื้อสัตว์ และผู้จำหน่ายต้องสวมเครื่องแต่งกายที่สะอาด ใส่หมวกคลุมผม และผ้ากันเปื้อนด้วยนะคะ เราก็ต้องทำตามข้อที่ทางบริษัทเขาเสนอมา คือ1ทุกอย่างฮะต้องตามที่เขาบอกคือต้องเป็นเขียงที่สะอาด แล้วก็ต้องภาชนะทุกอย่างต้องเป็นสแตนเลสมือสัมผัสอย่าสัมผัสการแต่งตัวอะไรพวกนี้คือไม่ให้ดูดเนื้อสัตว์ให้มากที่สุดนะครับ ทั้งความสะอาดของเขียงนะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากฟาร์มหนองไร่แล้วก็การันตีด้วยปศุสัตว์โอเคผมก็เลยได้โอกาสที่จะขยับขยายกิจการได้ไวขึ้นนะครับปากต่อปากครับเพราะว่าเวลาลูกค้ามาซื้อของที่เขียงเนี่ยเขาก็จะแรกๆก็กลัวนะครับว่าเราทำหน้าตาอย่างเงี้ยราคาจะสูงกว่าท้องตลาดทั่วไปไหมแต่เขามาพอสัมผัสแล้วแล้วก็มีความเชื่อมั่นมีการันตีจากปศุสัตว์แล้วยอดขายก็เพิ่มขึ้นนะครับการขายก็ง่ายขึ้น ก็ซื้อประจำอยู่แล้วอะซื้อตั้งแต่ครั้งแรกก็เห็นเขาสะอาดดีแล้วอัธยาศัยดีด้วยก็การแต่งตัวเขาแล้วก็เขาใส่ถุงมือ มีที่หนีบให้เราจับเองต้องการชิ้นไหนก็เลือกเอา ก็ชอบใจร้านเขาเราก็มั่นใจว่าเราได้ใช้ของสะอาดได้รับประทานของที่มันสะอาดดีกว่าไปซื้อทางอื่นค่ะก็สำหรับตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคนะคะทำให้ไอ้มั่นใจว่าหนึ่งเลยก็คือว่าสะอาดเนาะแล้วก็เป็นฟาร์มปิดเราสามารถตรวจสอบได้มีมาตรฐาน ก็เลือกซื้อเนื้อหมูเนื้อไก่ครั้งใดนะคะก็อย่าลืมดูตราปศุสัตว์โอเคนะคะผู้ที่จำหน่ายไม่ว่าจะเป็นตามห้างสรรพสินค้าหรือตลาดสดหลายแห่งนะครับทุกคนก็ต่างมุ่งหวังที่จะให้เนื้อสัตว์ที่มาจำหน่ายผู้บริโภคเป็นเนื้อสัตว์ที่สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานเราเห็นโครงการนี้ว่าเป็นโครงการที่มีระบบตรวจสอบย้อนกลับได้จึงเข้ามาร่วมมือกันเมื่อร่วมมือกันแล้วเนี่ยทั้งฝ่ายผู้จำหน่ายก็จะได้ประโยชน์ตรงที่ว่ามีการตรวจรับรองของกรมปศุสัตว์ตรวจเช็คให้ว่าสินค้าที่เขานำมาเนี่ยมีที่มาที่ไปแล้วก็มีการตรวจสอบที่ถูกต้องผู้บริโภคก็จะสามารถมาซื้อแล้วคนขายก็จะสบายใจแล้วก็ผู้บริโภคก็เมื่อมาซื้อก็ถ้านำไปรับประทานแล้วถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็เจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ก็สามารถจะเข้าไปตรวจสอบให้แล้วก็ไปดำเนินการให้นะครับถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นสำหรับผู้ประกอบการสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ที่สนใจเข้าร่วมโครงการปศุสัตว์โอเคสามารถยื่นคำร้องได้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดทั่วประเทศหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์จะดำเนินการตรวจสอบให้ในทุกกระบวนการผลิตค่ะจะมีเจ้าหน้าที่นะครับของกรมปศุสัตว์เนี่ยไปตรวจดูว่ามีคุณสมบัติค
ครบถ้วนตามที่ผมกล่าวหรือไม่นะครับก็คือเนื้อสัตว์ที่ท่านมาเนี่ยมาจากฟาร์มมาตรฐานหรือไม่มีจากโรงฆ่าสัตว์ที่ถูกต้องหรือไม่มีสถานที่จำหน่ายที่ถูกลักษณะอะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโมเดิร์นเทรดหรือตลาดสดหลังจากนั้นก็เราจะไปดูแล้วก็เอาเนื้อสัตว์ท่านเนี่ยมาตรวจหลังจากนั้นก็ถ้าผ่านทางกรมปศุสัตว์เนี่ยโดยสำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าเนี่ยก็จะออกใบรับรองให้นะครับว่าได้โลโก้ของบริษัทโอเคเนื้อสัตว์ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคเนี่ยครับแล้วก็มีอายุ 1 ปีนะครับเมื่อ 1 ปีแล้วเนี่ยก็ทางผู้ประกอบการเนี่ยก็จะต้องมาขอต่ออายุนะครับเราก็จะดำเนินการตรวจดังเช่นเดิม เมื่อผู้บริโภคเห็นตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคณสถานที่จำหน่าย เช่นตลาดสดซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ค่ะว่าเนื้อสัตว์ที่ซื้อไปบริโภคปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะและเมื่อผู้บริโภคเลือกซื้อเนื้อสัตว์ภายใต้ตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคมากขึ้นก็จะช่วยกระตุ้นยอดขายให้กับสถานที่จำหน่ายและทำให้ผู้ประกอบการรายอื่นหันมาใส่ใจในขั้นตอนการผลิตมากขึ้นเพื่อนำไปสู่การขอรับการรับรองตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคเพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานให้กับตนเองซึ่งจะเป็นผลดีต่ออุตสาหกรรมเนื้อสัตว์และเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของเนื้อสัตว์ของประเทศไทยค่ะ เป็นยังไงบ้างครับน้องยั่งยืนมั่นใจขึ้นบ้างหรือยังครับ มั่นใจแล้วล่ะค่ะพี่พอเพียงก็แหมพี่ๆเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ใส่ใจความปลอดภัยของผู้บริโภคมากขนาดนี้ไม่ให้มั่นใจได้อย่างไรล่ะคะ และช่วงหน้ายังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณผู้ชมอยู่นะครับ